เนื่องจากว่าฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะพยายามให้กิจกรรมเสร็จก่อนฝนตกนะครับผมแต่ถ้าเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยผู้ปกครองนะครับเดี๋ยวนาฝากช่วยดูแลด้วยนะครับผมBye.